สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลค่ะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆสร้างเสื้อคอกลมมีขอบแขนกุดนะคะเป็นเสื้อตัวปล่อยสวมหัวนะคะเจาะโปโลด้านหน้านะคะครึ่งตรงใต้อกเจาะโปโลยาวถึงใต้อกนะคะเป็นเสื้อคอกลมไม่ใช่คอจีนนะคะเจาะโปโลตัววายนะคะเป็นเสื้อตัวปล่อยสวมหัวค่ะเจาะโปโลต่อตรงไหล่นะคะโค้งเป็นดีไซน์ตัวปล่อยจะรูดด้านหน้านิดหน่อยนะคะพอเป็นดีไซน์เก๋ๆนะคะแขนเสื้อไม่ล้ำนะคะเป็นเสื้อแขนแต่แขนไม่ล้ำนะคะตัวปล่อยรอบอกบวก10 เซนบวก8 เซนหรือ10 เซนก็ได้นะคะเผื่อหลวมสะโพกบวก8 เซนนะคะรอบอกบวก10 เซนหรือ8 เซนก็ได้แล้วแต่นะคะถ้าไม่อยากให้เสื้อตัวใหญ่มากก็บวกไปที่8 เซนนะคะสะโพกบวก8 เซนรอบอกก็บวก8 เซนถึง10 เซนก็ได้หรือต้องการตัวใหญ่ก็บวกเพิ่มขึ้นไปนะคะแต่ตัวนี้ก็จะบวกอยู่ที่8 เซนนะคะ8 เซนหน้าอกนะคะสะโพกก็จะบวกอยู่ที่8 เซนแต่เขาจะมีรูดตรงนี้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวสะโพกเขาจะไม่มีปัญหาเรื่องฟิตนะคะบวก8 เซน6 เซนอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เรานะเป็นเสื้อตัวปล่อยความยาวเสื้อก็จะประมาณคลุมสะโพกนะคะคลุมสะโพกมาเริ่มเลยค่ะตีกรอบเสื้อก่อนเลยนะคะอันดับแรกเลยสะโพกบวกหลวมเรียบร้อยหาร2นะคะตีกรอบเสื้อก่อนเป็นเสื้อสวมหัวนะตีกรอบเสื้อก่อนสะโพกบวกหลวมเรียบร้อยหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกจากริมกระดาษเลยค่ะวัดออกจากริมกระดาษนี่ค่ะวัดออกจากริมกระดาษขีดเส้นฉากตลอดแนวเลยนะคะเส้นนี้เราจะได้เส้นกลางหลังนะคะเดี๋ยวก็ขอดูกล้องก่อนว่าตกเฟรมไหมมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมองไม่เห็นกันมาเริ่มเลยค่ะตีกรอบเสื้อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะวัดจากริมกระดาษข้างบนขวามือเรานะคะเหมือนเดิมนะคะทำแบบเสื้อมาตรฐานขึ้นมาก่อนเลยวัดจากริมกระดาษลงมา10 เซนนะคะ10 เซนขีดเส้นเราจะได้เส้นคอนะคะจากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้นะคะจากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้ขีดเส้นเลยค่ะเราจะได้เส้นเอวนะคะจากเส้นเอววัดลงมา10 เซนจากเส้นเอววัดลงมา20 เซนแบ่งครึ่ง20 เซนเป็น10 เซนได้เส้นสะโพกบนนะคะจากเส้นเอววัดลงมา20 เซนแบ่งครึ่ง20 เซนเป็น10 เซนได้แบ่งครึ่งได้เป็นเส้นสะโพกเล็กนะคะขีดเส้นเราจะได้เส้นหลักขึ้นมาแล้วนะคะเส้นเอวเส้นหน้าท้องเส้นสะโพกล่างจากเส้นเอวและเส้นคอแบ่งครึ่งค่ะแบ่งครึ่งเลยนะเราจะได้เส้นอกนะคะขีดเส้นเราจะได้เส้นอกจากเส้นอกมาหาเส้นคอแบ่งครึ่งนะคะเราจะได้เส้นบ่าค่ะแบ่งครึ่งเราจะได้เส้นบ่านะคะเส้นหลักๆเราได้แล้วนะเส้นหลักๆเราได้แล้วนะคะอย่าลืมนะคะอันดับแรกนำสะโพกบวกหลวมเรียบร้อยหาร2ได้จำนวนเท่าไหร่วัดจากริมกระดาษออกไปแล้วขีดเส้นขนานตีกรอบเสื้อก่อนนะคะจะได้เป็นเส้นกลางหลังเนาะต่อมาเส้นคอวัดขึ้นมาเอาเส้นคอมาตรฐานเลยนะคอมาตรฐานเลยนะคะวัดขึ้นมา7 เซนมาตรฐานเลย7 เซนแล้วขอบสูง7 เซนขีดเส้นได้เส้นคอสูงนะคะ7 เซนจากริมกระดาษวัดออกไป6 เซนครึ่งนะคะแนวกรอบคอแนวตั้งนะคะ6 เซน7 เซนแนวนอน6 เซนครึ่งนะคะแนวนอนจากริมกระดาษออกไป6 เซนครึ่งนะคะ6 เซนครึ่งวัดออกไปนะคะใช้มาตรฐานเลยจากเส้นคอสูงที่เราวัด7 เซนแบ่งครึ่งนะคะ
แบ่งครึ่ง7 เซนได้3 เซนครึ่งแบ่งครึ่งขีดเส้นตรงเราจะได้เส้นไหลนะคะไหลหาร2ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่วัดจากริมกระดาษออกไปนะคะวัดจากริมกระดาษออกไปเท่ากับไหลที่เราหาร2ได้วัดจากริมนี้ออกไปนะคะเท่ากับไหลที่เราหาร2นะคะจุดไว้ขีดจากเส้นคอสูงลงไปหาเส้นไหลที่เราติ๊กไว้นะคะเราจะเกิดเส้นลักษณะนี้จากเส้นไหลมาหาเส้นคอสูงวัดเลยนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้วัดเลยว่าเราได้เท่าไหร่กี่เซนจากจุดนี้มาจุดนี้กี่เซนวัดได้เท่าไหร่13 เซนเขียนไว้ตัวเลขเอาไว้เราจะนำไปใช้ด้านหลังนะคะต่อมาเส้นหน้าอกเราจะตีกรอบเสื้อแล้วนะคะรอบอกบวก8 เซนหาร4ทำหน้าหลังเท่ากันนะคะบวก8 เซนแล้วหาร4ได้เท่าไหร่วัดจากริมกระดาษออกไปเลยค่ะได้เท่าไหร่วัดจากริมกระดาษออกไปเลยนะคะถ้าเราอยากได้ชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังวิธีทำก็ง่ายๆนะคะด้านหน้าจะต้องบวก1 เซนไม่ว่าจะเป็นอกหรือว่าเอวหรือว่าสะโพกคือสัดส่วนที่เราบวกรวมแล้วเรียบร้อยหาร4ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เราวัดออกไปแล้วบวกอีก1 เซนนะคะเราบวก1 เซนแล้วก็ติ๊กเอาไว้ทุกส่วนของหน้าอกเอวหน้าท้องสะโพกพอด้านหน้าเราบวกด้านหลังเราจะต้องลบนะคะเราจะได้ชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังวิธีนี้นะคะง่ายๆนะไม่งงเนาะแต่ตัวนี้จะทำหน้าหลังเท่ากันนะคะรอบอกบวก8หาร4ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่วัดออกจากริมกระดาษออกมาแล้วติ๊กเอาไว้สะโพกบวก6 เซนหรือ8 เซนก็ได้นะคะแล้วแต่เราบวกรวมแล้วเรียบร้อยหาร4เลยค่ะตรงสะโพกเขาจะพอดีอัตโนมัติเพราะว่าเราตีกรอบเสื้อไว้ตั้งแต่แรกนะคะตรงสะโพกจะพอดีอัตโนมัติด้านหลังวัดจากกลางหลังออกมาเท่ากับตรงหน้าอกนะคะเท่ากับกลางหลังตรงนี้เส้นนี้ที่เราตีกรอบเสื้อวัดออกมาเท่ากับเส้นหน้าอกที่เราหาร4แล้วบวกรวมเรียบร้อยแล้วหาร4นะคะติ๊กไว้เลยขีดเส้นค่ะหาเส้นสะโพกนะคะชิ้นหลังก็เช่นกันสะโพกเขาจะพอดีอัตโนมัตินะคะอกห่างนะคะวัดอกห่างหาร2นะคะวัดออกมาหาร2ได้เท่าไหร่วัดจากริมกระดาษออกมาเลยนะคะติ๊กเอาไว้ขีดเส้นอกสูงวัดจากเส้นคอนะคะอกสูงวัดจากเส้นคอทะแยงลงไปเท่ากับอกสูงที่เราวัดได้นะคะเราวัดได้เท่าไหร่ให้วัดทะแยงลงไปเลยนะคะวัดได้เท่าไหร่วัดทะแยงลงไปเลยค่ะติ๊กเอาไว้นะคะบ่าหน้าหาร2วัดจากริมกระดาษออกไปเลยค่ะได้เท่าไหร่นะคะหาร2แล้วได้เท่าไหร่วัดออกไปเลย 6.5 นะคะขีดเส้นบางๆไว้ก่อนนะคะในส่วนของยาวหลังนะคะในส่วนของยาวหลังวัดจากเส้นเอวขึ้นมาเท่ากับยาวหลังที่เราวัดได้นะคะเท่ากับยาวหลังที่เราวัดได้เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมยาวหลังเราวัดได้เท่าไหร่เราติ๊กไว้เลยนะเราติ๊กไว้ก่อนเราติ๊กไว้ก่อนนะคะเราติ๊กเส้นนี้ไว้ก่อนพอเราติ๊กไว้แล้วเช็คจากคอนะคะขึ้นมาหาเส้นยาวหลังที่เราติ๊กไว้ว่าเขาเกิน5 เซนไหมถ้าเขาเกิน5 เซนเราจะปรับลงมาให้ใช้อยู่ที่5 เซนนะคะถ้าไม่ถึง5 เซนเราก็ใช้เส้นจริงเลยเราก็ใช้เส้นของลูกค้ายาวหลังของลูกค้าท่านนั้นเลยนะคะอันนี้5 เซนใช้เส้นของเขาเลยนะคะขีดยาวออกไปคอหลังในส่วนของแนวนอนของคอหลังนะคะวัดจากกลางหลังออกมา7 เซนนะคะขีดเอาไว้ขีดติ๊กเอาไว้ขีดเส้นฉากขึ้นไปนะคะขีดเส้นฉากขึ้นไปวัดขึ้นมา2 เซนถึง2 เซนครึ่งนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้2 เซนถึง2 เซนครึ่งไม่เกินนั้นนะคะติ๊กเอาไว้บ่าหลังหาร2นะคะได้เท่าไหร่วัดจากกลางหลังออกมาวัดออกมาติ๊กเอาไว้ส่วนจุดเปลี่ยนตรงเส้นคอตรงนี้จะ
ดูซับซ้อนนิดนึงเดี๋ยวก็จะอธิบายนะคะเวลาก็สร้างแบบเสื้อทุกครั้งก็จะอธิบายตรงนี้ค่อนข้างละเอียดเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะคะจากเส้นคอนะคะจากเส้นคอตรงนี้จากเส้นคอตรงนี้มาหาเส้นคอสูงที่เรายกขึ้นมาจากจุดนี้มาจุดนี้จากจุดนี้มาจุดนี้เราวัดดูซิว่าเท่าไหร่ของแต่ละท่านไม่เท่ากันนะคะของไซส์แต่ลูกค้าแต่ละท่านจะไม่เท่ากันจากจุดนี้มาดูซิได้เท่าไหร่อันนี้7 เซน7 เซนเราจะแบ่งครึ่งก็คือ3 เซนครึ่งเราจะนำครึ่งหนึ่งเราจะนำอีกส่วนหนึ่งคือ3 เซนครึ่งมาใช้นะคะจดเอาไว้3 เซนครึ่งเราจะนำมาใช้จากเส้นบ่านะคะอันนี้คือบังคับนะคะจากเส้นบ่าขึ้นมา7 เซน7 เซนนี่คือบังคับนะคะเป็นสูตรก็ว่าได้เป็นสูตรบังคับก็ว่าได้พอได้7 เซนตรงนี้เราวัดขึ้นมา3 เซนครึ่งคือจุดนี้ครึ่งหนึ่งเราจะเอาส่วนหนึ่งของครึ่งตรง7 เซนตรงนี้แบ่งครึ่ง3 เซนครึ่งนำ3 เซนขึ้นมาบวกกับจุดนี้ขึ้นมา3 เซนครึ่ง3 เซนครึ่งถึงตรงไหนเราติ๊กลบขีดเราจะได้เส้นไหลหลังนี่ค่ะเราจะได้เส้นไหลหลังเส้นนี้เรียกว่าเส้นไหลหลังนะคะพอเส้นไหลหลังเราจะตีเส้นไหลตัวเลขที่เราจดเอาไว้ตั้งแต่แรกคือไหลหน้าที่เราวัดจากคอสูงมาหาเส้นไหลตรงนี้ที่วัดแล้วได้เท่าไหร่เราจดเอาไว้คือ13 เซนเราจะนำเลข13 เซนตรงนี้มาใช้จากตรงนี้วัดจากจุดคอหลังสูงมาหาเส้นไหลหลัง13 เซนถึงตรงไหนขีดเลยค่ะขีดเลยค่ะเราจะเกิดเส้นลักษณะนี้นะคะขีดเส้นบางๆหาเส้นบ่าต่อมาเราจะมาโค้งรักแร้นะคะโค้งรักแร้เสื้อแขนกุดให้บวกอยู่ที่3 เซนนะคะอย่าบวกเยอะนะเดี๋ยวรักแร้จะกว้างไปจะโป๊ไปไม่สวยบวก3 เซนก็พอค่ะถ้าอยากได้กว้างมากก็4 เซนก็พอนะอันนี้ก็จะขีดเบาๆก่อนจะใช้เส้นหน้าอกเบาๆนะคะโค้งใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วหรือว่ายูเคิร์ฟอะไรก็ได้แล้วแต่สิ่งที่เรามีนะคะใช้หัวนกแก้วนะคะวางจากเส้นไหล่มาหาเส้นผ่านจุดบ่าหลังมาหาเส้นหน้าอกนะคะอันนี้เราจะโค้งแบบเบาๆก่อนนะโค้งดูคร่าวๆก่อนบางๆขีดเส้นบางๆนะคะว่าจะได้เท่ากับรักแร้ที่เราบวก3ไหมบวกรวม3ไหมจากจุดไหลมาหาเส้นบ่าหน้านะคะให้เขาวางให้ได้ให้พอดีให้ได้ระดับทีนี้เราจะเช็ครักแร้เราจะเช็คดูว่าได้เท่ากับที่เราบวกรวมบวกหารบวก3ได้ไหมก็อยู่ที่40นะคะของเพื่อนๆเท่าไหร่บวกรวมเรียบร้อยอยู่ที่37รักแร้37บวก3ได้40นะจะวัดรอบรักแร้ได้ให้มันได้40เนาะถ้ามันเกินเราจะต้องปรับขึ้นมานะคะอันนี้ได้43เกินไป3 เซนฉะนั้นเราจะต้องปรับขึ้นมานะคะปรับจากเส้นที่เราโค้งเอาของหน้าอกขึ้นมาจะปรับขึ้นมาก่อนสักประมาณปรับขึ้นมาทีละเล็กละน้อยนะอันนี้ก็จะปรับขึ้นมา2 เซน1 เซนครึ่งค่ะก็จะปรับขึ้นมา1 เซนครึ่งใช้เส้นนี้ทีนี้จะลองโค้งดูนะคะโค้งใหม่นะคะจะโค้งใหม่เส้นใหม่นะคะเราปรับขึ้นมานะคะถ้าเกิดมันเกินรักแร้เรากว้างเกินเราก็ปรับขึ้นมาเช็คใหม่เลยนะคะเช็คไปเลยได้40นะคะ40 ครึ่งใช้เส้นนี้เลยนะคะได้แล้วพอดีแล้วเราก็ขีดเส้นให้มองเห็นหน่อยนะนี่ค่ะขีดเส้นเลยแขนเสื้อตัวนี้จะไม่ล้ำนะคะจะพอดีตรงไหล่เราพอดีอันนี้เรียบร้อยนะคะในส่วนของวงแขนอะไรแล้วเรียบร้อยนะคะเราจะต้องเก็บวงแขนนะคะเก็บรักแร้จะเก็บส่วนของรักแร้คือเสื้อของตัวที่อยู่ตรงหน้าปกเนี่ยเขาจะมีแต่งเป็นคัดเส้นตรงนี้ตรงด้านหน้าด้านหลังไม่ต้องนะคะเขาจะแต่งตรงไหล่ตรงนี้เขาจะแต่งพาดมาถึงตรงเส้นหน้าอกนะคะตรงจุดยอดอกของเราผ่านตรงจุดนี้นะคะตรงนี้เดี๋ยวก็จะแบ่งครึ่งให้วัดจากเส้นคอนะคะฐานคอตรงนี้13 เซนเราแบ่งครึ่งเท่าไหร่6 เซนขีดตรงนี้เป็นแนวทางเบาๆก่อนนะคะจะปิดในส่วนของรักแร้เสื้อตัวนี้จะมีการคัดเส้นตรงนี้ฉะนั้นเราสามารถที่จะปิดรักแร้มาหาเส้นจุดอก
สูงอกห่างได้นะคะปิดอยู่ที่1 เซนนะคะ1 เซนถึง1 เซนครึ่งปิดไปเลยนะคะเพื่อนคะในส่วนของชิ้นหน้านะคะเพราะว่าเราจะผ่าตรงนี้เราจะตัดต่อตรงไหนเราสามารถที่จะปิดตรงนี้ได้นะคะเราสามารถปิดตรงนี้ตามสูตรที่เราเรียนมาได้นะคะปิดตรงนี้นะคะเพราะเราจะตัดต่อผ่านตรงนี้นะคะตัดต่อผ่านในส่วนของชิ้นหลังนะคะด้านหลังนะคะในส่วนของรักแร้จะเก็บมาหาเส้นจะเก็บตรงเส้นบ่าเก็บไปอย่างนี้นะคะ 0.75 นี่ค่ะเก็บประมาณนี้ปรับไหลลงไปเลยนะคะในส่วนของวิธีสร้างสูตรนี้ปรับไหลด้านหน้าปรับลงมา1 เซนเลยค่ะปรับ1 เซนด้านหลังปรับขึ้นเลยนะคะด้านหลังปรับขึ้น1 เซนค่ะพอสร้างสูตรนี้จะต้องปรับลักษณะนี้เลยอย่างที่ก้อยบอกไหลด้านหลังรักแร้ด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้า1 เซนนะคะเส้นนี้เราไม่เอาแล้วนะเราปรับแล้วถ้าสร้างสูตรที่ก้อยพาสร้างนะคะปรับไปเลยนะคะไม่ต้องไปเช็คหรอกมันจะได้เลยนะคะถ้าสร้างสูตรอย่างที่ก้อยพาทำตั้งแต่แรกเขาจะได้เลยนะปรับไหลเป็นเส้นด้านหน้าเป็นเส้นนี้ด้านหลังขีดขึ้นทีนี้เราก็จะมาเช็คของเสื้อยาวว่าเราต้องการเสื้อยาวเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยจะตัดแยกเป็นชิ้นจะทำทีละแผ่นจะได้ไม่งงนะคะเสื้อยาววัดจากคอเวลาวัดเสื้อยาวนะคะเพื่อนๆค่ะให้วัดข้างคอเลยให้วัดข้างคอแล้วก็ผ่านจุดหน้าอกของเรานะคะผ่านจุดหน้าอกของเราอย่าวัดตรงกลางหน้าอกนะอย่าวัดตรงร่องอกของเรานะคะตรงกลางช่วงอกห่างนะคะให้วัดผ่านจุดหน้าอกจากข้างคอเรายืนแล้วก็วัดข้างคอเราอย่างนี้แล้วก็ผ่านจุดอกสูงเรานะคะเท่ากับความยาวเสื้อที่เรากำหนดนะคะเราอยากได้เสื้อยาวเท่าไหร่เราขีดไว้เลยตัวนี้ยาวที่24 นิ้วนะคะยาวคุมสะโพกเอาเส้นสะโพกเลยนะคะขออนุญาตตัดกระดาษนะคะตรงข้างเสื้อนะคะปรับขึ้นมาครึ่งเซนนะคะปรับขึ้นมาครึ่งเซนแล้วเราจะโค้งชายเราจะไม่ใช้เส้นตรงนะคะชายจะไม่สวยนะปรับขึ้นมาครึ่งเซนนะคะขีดนะคะขีดโค้งแต่งชายใหม่นี่ค่ะเราจะตัดกระดาษออกไปแล้วนะก็ขออนุญาตหมุนกระดาษนะก็จะตัดเขาออกไปทำทีละขั้นตอนนะคะจะได้ไม่งงกระดาษเขาแผ่นใหญ่ก้อยพับซ้อนเก็บไว้ด้านในได้แล้วจะตัดแยกออกไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะตัดแยกจะทำทีละแผ่นจะพาเพื่อนๆทำให้ชัดๆนะคะจะได้เอาไปตัดใส่กันได้จริงนะคะทำตามเลยตัดใส่ได้จริงนะนี่ค่ะในส่วนของชิ้นหลังนะในส่วนของชิ้นหลังก็จะเก็บรักแร้ก่อนนะคะเก็บรักแร้ตรงเส้นบ่าขีดมาตรงนี้เลยไม่ต้องห่วงว่าเขาจะมีผลลัพธ์ใดๆทั้งนั้นสิ่งที่เราจะได้ก็คือเส้นรักแร้เรากระชับนะคะไม่มีผลว่าทรงเสื้อจะเสียนะนี่ค่ะอันนี้เราปิดแล้วเรียบร้อยเนาะชิ้นหลังต่อมาชิ้นหน้าค่ะต่อมาชิ้นหน้าตรงโปโลเขาจะต่อใต้อกนะคะมาถึงใต้อกสวมหัววัดจากริมกระดาษนะคะวัดจากริมกระดาษตรงนี้โปโลเขาจะใหญ่อยู่ที่2 เซนครึ่งวัดจากริมกระดาษเข้ามา1 เซน 2 ขีดนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้1 เซน 2 ขีดแล้วขีดขึ้นไปเลยขีดเส้นนะคะขีดเส้นวัดจากเส้นอกลงมาประมาณ8 เซนนะคะจากเส้นหน้าอกลงมา8 เซน8 เซนถึง 9 เซนนะคะได้ตรงนี้อันนี้คือเส้นที่เราจะเจาะโปโลนะคะในส่วนของเส้น
ที่เราจะแต่งเขาจะเหนือเส้นเอวขึ้นมาประมาณ5 เซนนะคะนี่ค่ะใต้อกโค้งนิดๆนะคะให้เป็นดีไซน์นี่ค่ะมองเห็นกันอยู่เนาะต่อเฉพาะด้านหน้านะคะด้านหลังไม่ต้องนี่ค่ะเขาจะเป็นดีไซน์ผ่านจุดยอดอกของเรานะคะให้ผ่านยอดอกของเราเพราะเราจะปิดเกล็ดตรงนี้เข้าไปนะคะกระดาษเขาก็จะไม่ย่นละนี่ค่ะให้ผ่านจุดตรงนี้โค้งให้วัดจากเส้นหน้าอกนะคะลงมาประมาณ8 เซนถึง 9 เซนตรงนี้เราจะเจาะโปโลนะคะเจาะโปโลจากริมกระดาษตรงนี้มันจะเป็นสันทบอะเนาะจะเป็นสันทบวัดเข้ามา1 เซนถ้า1 เซนครึ่งเนี่ยเราจะต้องใหญ่3 เซนถูกต้องไหมคะเพราะว่า1 เซนครึ่งทบกระดาษเวลาเราเจาะโปโลเราจะต้องใหญ่3 เซนแต่ถ้า3 เซนใหญ่ไปเราจะคือจะต้องถอยตรงทบกระดาษเข้ามาก็คือ1 เซนนิดๆ1 เซน2 ขีดหรือ1 เซนขีดหนึ่งอะไรก็ได้หรือเราจะทำอยู่ที่1 เซนก็ได้โปโลเราจะใหญ่อยู่ที่2 เซนกำลังสวยนะคะใหญ่มากก็ไม่สวยนะเขาจะแปะดูพอเราวาดอย่างนี้เสร็จทีนี้เราจะมาแต่งเส้นคอนะคะแต่งเส้นคอจะวาดคอนะคะวัดจากเส้นคอวัดจากฐานคอเข้ามาออกมานะคะวัดจากจุดนี้มา2 เซนนะคะ2 เซน2 เซนถึง2 เซนครึ่งนะคะ2 เซนถึง2 เซนครึ่งจากเส้นคอวัดลงมาจากเส้นคอวัดลงมา2 เซนนะคะวัดลงมา2 เซนขีดเส้นเลยค่ะแล้วก็แบ่งครึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้นะคะวัดได้เท่าไหร่เราก็แบ่งครึ่งเลยนะคะวัดลงมาจากจุดนี้มา2 เซนสำหรับมือใหม่นะคะแต่ถ้าเป็นเพื่อนๆช่างคนที่เขาชำนาญแล้วเขาจะไม่มาขีดนั่งขีดอย่างนี้เราก็โค้งเลยนะคะอันนี้ก็จะพามือใหม่ทำวัดลงมาจากจุดนี้มา2 เซนนะคะจุดเอาไว้ใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วเราขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะพาเพื่อนๆมือใหม่ทำวางไม้บรรทัดหัวนกแก้วจากจุดข้างคอที่เราวัดออกไป2 เซนถึง2 เซนครึ่งนะคะวางให้ระนาบกันนะคะตรงนี้นี่ค่ะเราจะได้คอกลมนะคะคอกลมเป็นลักษณะนี้ทีนี้ในส่วนของตรงโปโลเขาจะเป็นตัว Y ใช่ไหมเป็นทรงตัว Y เราจะต้องแต่งเส้นใหม่นะคะคือจะวัดเข้ามาจากตรงนี้จากจุดนี้จากตรงเส้นคอกลมที่ตรงนี้เส้นที่เราวาดได้แล้วนะก็ขีดให้ดูชัดๆจะพาทำเป็นจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับมือเราจะวาดดีไซน์ไปนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้คอกลมเราใช้เส้นนี้แล้วนะใช้เส้นนี้เนาะให้วัดจากจุดเส้นอันนี้เส้น1 เซน1 ขีดที่เราขีดเข้ามาจะต้องการให้เขาเป็นตัว Y ถูกต้องไหมคะเนาะเราต้องการให้เขาเป็นตัว Y เราก็ต้องวัดจากจุดนี้มา1 เซนครึ่งจากจุดนี้เข้ามา1 เซนครึ่งนะคะ1 เซนครึ่งเราแต่งเส้นใหม่เราต้องการให้คอเขาลึกเท่าไหนนี่ค่ะจากจุดนี้จากจุดที่เราแต่งเส้นตรงเข้ามา1 เซนครึ่งนะคะ1 เซนครึ่งจากจุดนี้มา1 เซนครึ่งแล้วก็แต่งให้เป็นตัว Y พอเราได้รูปทรงลักษณะนี้เสร็จแล้วนะคะเราจะวาดคอเราจะวาดขอบคอเอาชิ้นหลังมาพับเส้นไหล่ประกบเลยค่ะเดี๋ยวจะแต่งแขนเลยนะคะจากจุดเส้นคอให้พอดีกันเราโค้งคอวัดจากเส้นคอหลังนะคะลงไป1 เซนนะคะ1 เซนอันนี้ก็ไม่วัดนะก็กะเลย1 เซน0.75 หรือ1 เซนนะอย่าเกิน1 เซนนะคะอันนี้ได้แล้วแขนโค้งสวยแล้วนะคะแขนโค้งสวยแล้วจะไม่ตัวนี้ไม่ใช่แขนล้ำนะถ้าอยากได้แขนล้ำแล้วก็ขีดเข้าไปนะคะ2 เซนหน้าปกแขนไม่ล้ำนะคะนี่ค่ะอันนี้ได้แล้ว
แปะเลยเดี๋ยวจะวาดคอไม่ใช่คอเขาเป็นเสื้อคอขอบคอเราต้องการใหญ่เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับเราตัวนี้น่าจะอยู่ที่2 เซนครึ่งนะคะ2 เซนครึ่งแล้วก็ขีดจากเส้นคอกลมที่เราวาดนะคะขีดออกมาเลยนี่ค่ะ2 เซนครึ่งทุกส่วนเลยนะคะนี่ค่ะ2 เซนครึ่งนะคะเพราะว่าไอ้ตรงโปโลตรงนี้เราจะต้องใหญ่อยู่ที่2 เซนครึ่งเพราะว่าเราวัดจากริมกระดาษมา1 เซนกับ2 ขีดนะคะเวลาเราทบออกไปก็จะเป็นอยู่ที่2 เซนครึ่งนะคะ2 เซนครึ่งฉะนั้นตรงขอบคอก็ต้องใหญ่2 เซนครึ่งนะคะเท่ากับตรงโปโลนะคะวนมาถึงด้านหลังเลยค่ะช้านิดนึงนะคะช้านิดนึงขีดเลยค่ะเราก็จะได้รูปคอตรงนี้ในส่วนของคอด้านหน้าเราใช้เส้นนี้นะเราต้องการให้เขาเป็นรูปทรงลักษณะไหนเป็นรูปทรงคอจีนหรือว่าเป็นเหลี่ยมตัดหรือว่าเป็นตัดแบบนี้แล้วแต่เรานะคะเราจะโค้งเป็นคอจีนหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะใช้เส้นนี้นะคะนี่ค่ะเส้นนี้ไม่เอาแล้วนะเราใช้เส้นด้านในนะคะมันขึ้นอยู่กับเราวาดเราแต่งไปนะคะอย่าลืมว่าเส้นตรงเส้นนี้เราวัดเข้ามา1 เซนครึ่งนะคะจากจุดนี้นะคะ1 เซนครึ่งเราจะได้เป็นตัว y นะคะเราจะได้เป็นตัว y นี่ค่ะเราก็ได้วาดคอแล้วเรียบร้อยคอเราจะทำให้เป็นโค้งคอจีนหรือว่าเป็นตัดแบบนี้หรือว่าเป็นโค้งหัวเต๋าแล้วแต่เรานะคะแล้วแต่เราพอเราวาดคอเสร็จตัดออกไปเลยค่ะตัดออกไปเลยเราได้แล้วตัดออกไปเลยในส่วนของคอใช้แผ่นนี้เลยนะคะในส่วนของคอใช้แผ่นนี้เลยก็จะแปะโปโลก่อนนะคะเดี๋ยวขอแต่งโปโลนิดนึงจะแต่งตัวโปโลเขาก่อนนี่ค่ะจะติดกระดาษก่อนขอบเขาจะใหญ่อยู่ที่2 เซนครึ่งนี่ค่ะเราจะได้วาดคอเขาออกมาอันนี้เป็นเส้นกลางหน้าเราอยากรู้ว่าเขาหน้าตาเป็นลักษณะไหนนะคะแล้วก็กิ้งเขาออกไปเลยคอลึกแล้วแต่เรานะคะแล้วแต่เรามันหลายเส้นก็การลบนะคะหลายเส้นไปอันนี้เราจะต่อกระดาษทบออกไปนะคะเท่ากับ2 เซนครึ่งของขอบเสื้อตรงนี้ขีดเส้นตัด
ค้งคอให้สวยนะคะขึ้นอยู่กับเราแล้วนะคะคอเสื้อขึ้นอยู่กับเรานะคะขึ้นอยู่กับมือเราแล้วนะอยากได้แคบอยากได้กว้างขึ้นอยู่กับเรานี่ค่ะเน้นเส้นให้ชัดๆนะคะโปโลฮาวายอันนี้เป็นเส้นตรงเส้นกลางนะคะอันนี้ก็จะตัดออกเป็นตรงเส้นกลางจะตรงที่เสริมกระดาษแค่ตรงนี้เองนะคะแค่เสริมกระดาษนิดเดียวเองแค่ตรงที่เราจะยื่นทบตรงนี้เข้าไปนะคะแต่ถ้าจะไม่อยากให้ต่อสาบตรงนี้เราก็ต่อสามารถที่จะทำสาบยื่นในตัวไปเลยก็ได้นะคะอันนี้ก็ตัดออกไปแล้วเดี๋ยวทำอันนี้ให้เพื่อนๆดูดีกว่าทำแบบสองผ้าในทบในตัวไปเลยนะคะแต่จริงๆแล้วคอแบบนี้มันจะต้องต่อสาบตรงนี้ค่ะเพราะว่าเขาเป็นคอวายคอตัววายเขาไม่ได้เป็นเส้นตรงนะคะเขาไม่ได้เป็นเส้นตรงมันจะทำยากถ้าเราทำเป็นชิ้นเดียวกันมันจะต้องต่อสาบอยู่แล้วนี่ค่ะมันทำไม่ได้มันจะต้องเป็นสาบนี่ค่ะมันจะต้องเป็นสาบอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นฮาวายเป็นวายอันนี้ตัดออกไปเลยนะคะทบคอด้านหลังทบเขียนไว้เลยนะคะใช้คอนี้เลยนะคะไปตัดเขาจะเป็นคอกลมมีขอบไม่ใช่คอจีนนะคะอันนี้ก็จะเป็นสาบคอในส่วนของคอของเขาด้านหน้าแล้วก็ทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะไหลแล้วก็ตัดออกไปเลยในส่วนของชิ้นหลังแล้วก็ตัดออกไปเลยนะคะเดี๋ยวก็จะมาวางให้ดูอีกทีนะคะตัดออกทีละชิ้นส่วนชิ้นหลังปิดเกล็ดรักแร้ด้านหน้านะคะเราจะตัดตรงนี้เดี๋ยวเราจะต่อกระดาษยื่นออกไปเพื่อที่จะรูดเพราะว่าเขาต่อรูดถูกต้องไหมคะปิดเลยปิดอยู่ที่1 เซนถึง1 เซนครึ่งนะคะถ้าหน้าอกใหญ่เป็นลูกก็เก็บประมาณ1 เซนครึ่งค่ะเดี๋ยวรักแร้เขาจะปิดเสร็จแล้วก็แต่งรักแร้เลยนะคะตัดเส้นที่เราจะต่อนะคะไปตรงนี้ทำสัญลักษณ์เอาไว้เวลาเราต่อเวลาเราไปตัดเราก็กลิ้งนะคะกลิ้งแล้วก็ปักให้ตรงในส่วนของตรงนี้เราจะเผื่อยื่นผ้าออกมาเผื่อกระดาษเสริมกระดาษเพื่อที่เขาจะรูดเสริมรูดนิดนึงนะคะรูดไม่เยอะหรอกประมาณ10 เซนนี่ค่ะต่อกระดาษตรงกลางหน้านะคะชิ้นหน้านะคะตรงชิ้นหน้าที่เขาจะรูดอันนี้กลางทบหน้านะคะชิ้นหน้ารูดแบบให้เป็นแลดูดีเป็นดีไซน์ค่ะ
รูดเยอะเดี๋ยวจะพองเดี๋ยวเสื้อเขาจะตัวใหญ่ไปประมาณ5 เซนประมาณ10 เซนนะคะก็เผื่อ10 เซนนะคะไม่ใช่5 เซนนี่ค่ะเราก็จะต่อเวลานั้นเราก็จะรูดตรงนี้เข้าไปนี่ตัววายเป็นเสื้อคอกลมมีขอบแขนกุดเดี๋ยวก็จะลองให้ดูนะคะเวลานั้นเราก็จะรูดจากจุดนี้นะคะให้เริ่มรูดจากจุดนี้มาเลยรูดเบาๆนะคะรูดไม่เยอะนี่ค่ะอันนี้เราเผื่อรูดเนาะอันนี้ก็จะเป็นคอนี่ก็ชิ้นหลังนะคะคอเราก็ใช้วางตัดทบผ้าตรงกลางหลังนะคะก็มาเข้าเป็นคอกลมมีขอบคล้ายๆคอจีนนะคะอันนี้ก็คือสาบของโปโลนะคะสาบโปโลตัววายเขาก็จะเกยกันนะคะตรงนี้เขาก็จะเกยกันนี่ค่ะสาบก็จะเป็นตัววายคอก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะแล้วก็กลางตัวจริงเขาออกไปเขาจะเป็นตัววายลักษณะนี้กระดุมก็จะอยู่เกยกันประมาณนี้นะกระดุมจะอยู่ประมาณนี้นี่ค่ะอันนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเสร็จแล้วนะแต่ดูยุ่งยากนิดนึงตรงนี้เราก็ตัดเป็นสันทบนะคะสันทบต่อนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะไม่งงเนาะโปโลเจาะโปโลตัววายนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะก็ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ